ผสมดินปลูกแคคตัสเองนอกจากทำให้เราประหยัดแล้วยังช่วยให้เรากำหนดความโปร่งนะคะของดินได้เองด้วยวันนี้นกก็จะมาขอแชร์สูตรดินปลูกแคคตัสง่ายๆอีกหนึ่งสูตรให้เพื่อนๆได้นำไปประยุกต์ใช้ที่บ้านค่ะวันนี้ใช้ดินร่อนนะคะเป็นดินถุงธรรมดา8ส่วนนะคะก็คือเราใช้อุปกรณ์อะไรตักก็ใช้8ตักนั่นเองนะคะใครที่จะใช้ดินใบก้ามปูร่อนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะสูตรนี้จะเน้นหาง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะจากนั้นทราย2ส่วนค่ะก็คือทราย2ตักนั่นเองนะคะเมื่อกี้ดิน8ตักอันนี้ทราย2ตักค่ะอันนี้ก็จะช่วยให้ดินของเราเนี่ยระบายน้ำได้ดีนะคะจากนั้นหินภูเขาไฟ2ตักเหมือนกันนะคะส่วนนี้จะช่วยให้ดินโปร่งจากนั้นพีทมอส2ตักค่ะพีทมอสจะช่วยอุ้มความชื้นไว้นะคะแคคตัสเนี่ยจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อดูดน้ำถ้าไม่มีส่วนนี้ก็จะแห้งไปจากนั้นก็สตาร์เกิลจี1ช้อนนะคะอันนี้เป็นส่วนที่กันแมลงแต่ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะมาทวนกันอีกครั้งนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะมีดินถุงร่อนนะคะแล้วก็หินภูเขาไฟพีทมอสนะคะแล้วก็ทรายแม่น้ำนะคะสตาร์เกิลจีกันแมลงเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้กับต้นแคคตัสที่บ้านได้เพื่อให้เหมาะสมกับสายพันธุ์แล้วก็พฤติกรรมในการรดน้ำของเราได้ค่ะดินสูตรนี้ของนกนะคะนกก็จะใช้สำหรับปลูกพวกสายพันธุ์ยิมโนนะคะสายพันธุ์ที่อึดๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่แมมมิเนเรียเซนซิทีฟมากเราก็อาจจะเพิ่มความโปร่งใส่หินภูเขาไฟเพิ่มเข้าไปอีกนะคะข้อดีของการทำ DIY ดินปลูกแคคตัสด้วยตัวเองนะคะอย่างที่นกบอกไปคือเราสามารถที่จะกำหนดความโปร่งของดินแบบไหนก็ได้นะคะปรับให้โปร่งมากโปร่งน้อยได้ตามใจเราค่ะส่วนผสมที่นกแนะนำในวันนี้นะคะเป็นส่วนผสมที่เราหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านขายต้นไม้แถวๆบ้านเราเลยค่ะหลังจากที่เราผสมแล้วปลูกแคคตัสแล้วเหลือนะคะเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้แต่ว่าอย่าให้ดินชื้นนะคะก่อนที่เราจะนำมาใช้ครั้งต่อไปก็ควรที่จะตากแดดจัดๆก่อนสัก1แดดค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะพบกับนกและวิชุรดาการ์เด้นได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ